อะไรมันไม่มันยังไม่มีคอมเมนต์หรอกสวัสดีค่ะอ้าวมีแล้วใครเป็นไปแล้วสวัสดีค่ะฝรั่งด้วยสวัสดีฮัลโหลร้อนมากร้อนที่สุดสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคนไหนเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะไม่มีคนคอมเมนต์ฉันหรอกแล้วทำไมยังเพิ่งว่างจ้าสวัสดีนะคะคนไหนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเพิ่งทำเสร็จไปลืมนึกขึ้นออกได้ว่าจะต้องไลฟ์สดแป๊บเดียวไม่ได้แบบรบกวนคนอื่นเวลาคนอื่นเยอะนะคนไหนเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะคะพ่วงทางทะเลแตกเปิดท้ายแกรนนะคะคนไหนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนอะแชร์ไปหลายรอบแล้วค่ะไว้ขอบคุณมากค่ะใครอยากกินกุ้งถังมาได้เลยเนอะใครอยากกินมาได้เลยนะคะคนไหนเข้ามาแล้วใครอยากกินกุ้งถังทะเลแตกมาได้เลยนะวันนี้เปิดแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีคอมเมนต์หน่อยไม่มีใครคุยกูไม่มีใครคุยกับฉันหรอกทำไมเนี่ยทำไมทุกคนไม่คุยกับฉันนะบูบัตรอะไรมันรูปไม่ได้คือหนูไม่ได้มีเครื่องรูปนี่สวัสดีนะคะคนไหนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยอยากกินจังครับมากินเลยค่ะจะกินอะไรบอกมาสิกินพี่จูนใครอยากกินอะไรมาได้เลยเร็วๆคนไหนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะตอนนี้นะคะไม่มีตอนนี้เพจกุ้งถังทะเลแตกเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะคนไหนเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ช่วยกันเข้ามาหน่อยนะคะเอาใหม่อันนี้ของกูหายอะอะไรอะเนี่ยของกูหายอะ54 คนจะโบกมือทักทายโบกมือทักทายทุกคนอะไรนะโบกมือทักทายสวัสดีนะคะสวัสดีจ้าใครอยากกินกุ้งถังมาได้เลยเนอะเอาเม็ดกุ้งหายวะว้าไม่มีใครเม้นเลยแล้วมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยหรอเอ้าทำไมอะทักทายกันหน่อยเร็วเข้ามาแล้วทักกันหน่อยเร็วเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์สดเดี๋ยวไม่ได้คุยไงเดี๋ยววันแล้วลูกค้ามาแล้วจูนไม่ได้คุยไงอ๋อมันจะมาเฉพาะคุณคุยอย่างเดียวหรอเพราะมันเป็นรุ่นเก่าอยากกินมาแล้วครับคุณแม่สวัสดีนะคะสวัสดีจ้าสวัสดี50 คนก็ยังดีคอมเมนต์แจกนะอุ้ยเมากูเร็วๆเข้ามาเดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวจูนไม่ได้คุยนะจูนตอนนี้ได้คุยแล้วนะใครมีอะไรสนใจถามอะไรได้เลยนะคะสอบถามได้กุ้งถังมีไซส์299 399 499 599ค่ะแป๊บเดียวก็ยังดีเวลาฉันคุยไม่มีใครคุยด้วยราคาเท่าไหร่คะ299 399 499 599ค่ะ
299 399 499นะคะ599ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงขอให้ขายดีๆนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเพิ่งได้หยุดจ้าใครมีอะไรคุยบ้าง ขอให้ดี เนี่ย ขอให้ขายดีนะครับ สวัสดีค่ะคุณแม่ น่ากินมากค่ะคุณแม่ ใครอะรักแท้ไม่มีอยู่จริงมีจริงไหมรักแท้ไม่มีอยู่จริงใครวะ เรียกคุณแม่ด้วยนะ ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมง ปิด5 ทุ่มค่ะ เปิด4 โมงค่ะ เปิด4 โมงปิด5 ทุ่มนะคะ สวยถึกบึกบึนคนเดียวสวยๆสนใจ ใครคือแม่หนูไงคุณแม่จูนสู้ ร้ายใครวะร้ายกับฉัน ๆเบิร์ดเดซิวัน ร้าย ร้านนี้สดอร่อยจริงมากไปกินมาบ่อยแล้ว จริงค่ะวันนี้นะโอ้โหวันนี้ไปแบบรอหอยแบบนานมากอะวันนี้แบบไปรอหอยก็ไม่มี สวัสดีค่ะคุณแม่ ใครเข้ามาแล้วแชร์หน่อยขอคนละแชร์ก็ยังดีเนาะขอบคุณนะคะขอคนละแชร์นิดนึงขอคนละแชร์เร็วๆเพลงนะก็จะวนอยู่ตรงเนี้ย ใช่ แต่กูจำได้หมดแล้ว ก็จะร้องได้ทุกเพลงแล้วนะคะ กูจำได้หมดทุกเพลงแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีอะไรอาร์ตอะไรนะอาร์ตี้ จิปิโกะ อาร์ตี้จิบิโกคอมเมนต์ของกูทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไหน มันไม่ขึ้นให้กูนะ มันจะขึ้นให้กูเป็นบางอารมณ์เวลาคนคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ เพิ่งได้หยุดลูกค้ามาแต่เช้าแล้ว มาแต่เย็นเลย นี่แหละได้มีเวลาคุยก็ตอนนี้แหละ คนเดียวสวยคือแม่จูนไงจากเมาชันดีจริงกูเส้นมาเมาว่าฉันโกหกเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกค้าตอนนี้ลูกค้ากำลังกินอยู่เนี่ยน้ำเนี่ยตัวเนี้ยเวลาถ้ามันเป็นสีแดงน่ะมันคือมันกุ้งนะอันเนี้ยดูกุ้งตัวใหญ่มากนี่กุ้งแม่น้ำค่ะติดตามแม่จูนตั้งแต่ขายเครื่องสำอางแล้วขอบคุณมากเลยค่ะอ๋อหวานเจี๊ยบขอบคุณนะคะคนไหนที่ติดตามขายตอนขายเครื่องสำอางโอ้นี่นะดูกุ้งเลิศนี่กุ้งตัวไหลอยู่ลากมูกกุ้งมันตัวไหลอยู่ลากมูกเลยลาจูขอบอกนี่นะคะดีค่ะสวัสดีพี่แกงค่ะสวัสดีจ้าเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ได้คุยนะเดี๋ยวอีกสักพักนี่ขนาดนี้เป็นเวลาเท่าไหร่หรอวันปีใหม่ทุ่ม37ฮะทุ่ม37เนี่ยได้เดี๋ยวเวลาแล้วนี่นะคะสวัสดีนะคะไม่ขายต้มหูแล้วเหรอขายค่ะอยู่ร้านต้มหูอยู่ข้างหลังร้านกุ้งถังค่ะร้านต้มหูขายอยู่ร้านกุ้งถังข้างหลังเมากูดีเนาะขายอยู่วะ
เมากูดีดีใช่อะกูไม่รู้ชื่ออะคนไหนนะเมาฉันดีดีนะฉันไม่รู้ชื่อนะถ้า รูปโปรรูปหมาด้วย อะไรนะ รูปโปรไฟล์เป็นรูปหมา รูปโปรไฟล์ไม่แบบรูปโปรไฟล์ตัวเองยังไม่บอกเลยนะว่าเป็นใครนะ เมาฉันดีดีตอนขายเครื่องสำอางนะมันสนุกมากเลยไหมว่าฉันอยู่ในห้องนั้นคนเดียวฉันสามารถบ้าบอคอแตกได้เวลาขายเครื่องสำอางตอนขายเครื่องสำอางนะกูแบบแรงมาก คือ คน กู ดู ต้องแบบ 3,000 คน แดนซ์ให้ลูกค้าดูอะค่ะ จริงมีแต่ฝรั่งเข้ามาดูกูกันเหนื่อย จำได้เปล่าเชฟ ๆอะไรนะ จำได้เปล่าเชฟ เชฟคือใครวะ พี่ไงเขาบอกว่าว่าไงมีอะไรปะชื่อเฟซ จำได้เปล่าเชฟอะไรเป็นกระเตะมาเชื่อไหมว่ามองไม่เห็นเราต้องอ่านอีกครึ่งหนึ่งอะอ๋อไม่เวลานอกจากคอมเมนต์แล้วมันถึงจะขึ้นให้กูดูจ่ามันเลิศมันกลัวเกะกะหน้ากระดาษ อ๋อ โถ วันนี้ก็ปาไปครึ่งนะปังค่ะคุณแม่ อุ้ยรวยจริงค่ะอะไรนะหนู ถ้าคนไหนใหม่มามันจะขึ้น เชฟ เดี๋ยวลูกค้าจะมีตอน2 ทุ่มลูกค้านัดคิวไปแล้ว ใช่เขานัดกันมาต้องไปถล่มร้านอีนี่ เขาจะชอบมาตอน2 ทุ่มตลอด ร้านอยู่แถวไหนคะ ตอบเลยไหมร้านอยู่ไหน ไม่ตอบก็ได้นะ อะไรนะ ไม่ตอบเลย ร้านอยู่แถวไหนอยู่ตลาดเปิดท้ายแกรนด์ค่ะร้านอยู่ตลาดเปิดท้ายแกรนด์นะคะ อยากไปอยากโอ๊ยอะไร อยากไปอยากให้พี่ชีเน่มาถ่ายอะไรวะฮะ มาถ่ายแม่จูนอีก เพิ่งถ่ายไปไหมเนี่ยเพิ่งมาไปไหมอะไร เจาะลึก อะไรนะ อ่าน กูอ่านไม่ออกกูไม่ถึง เจาะลึกตะแลนละแลนให้หน่อย แปรตูดเลอะเมาเชฟอ๋อเซฟอัดรู้แล้วเซฟเซฟอยู่ปราณบุรี เดี๋ยวฉันจะไม่มีเวลาได้คุยไงฉันจะได้เมาส์มอยตอนเวลานี้แหละ ได้พักเบรก ลูกแม่สาย อะไรนะ เซฟลูกแม่สาย เซฟลูกแม่ทราย เซฟเดียวกันไหมเนี่ย เซฟไหนอ่ะลูกแม่ เข้าไปดูโปรไฟล์สิ เดี๋ยวเข้าไปดู เครื่องสำอางซื้อมายังใช้ไม่หมดเลย ไม่ได้เข้ามานานคิดถึง แม่เข็นคิ้วสวยมาก เมาส์กูเนี่ยอีตอแหละกูเกลียดมึงใครนะกูถ้าบอกกูใครเขียนคิ้วสวยนะกูรู้ใครอีทวิตตี้เผาข้าวหลามอีเผาข้าวหลามเก่งอีเผาข้าวหลามเก่งนะน่ะ แม่เลิศ จริงค่ะร้อนนะมึงร้อนจริงเนี่ยร้อนกันไหมอะร้อนมากไหมร้อนกันไหมอะคะอยู่ปราณ เขาบอกใช่ครับอยู่ปราณ เออ ลูกแม่สายไข่ยะ ลูกเยสายอ๋อกูคงจะรู้แล้วมั้งลูกกูก็คงรู้แหละ 555ยอมคิ้วค่ะ ใช่สิใครจะไม่ได้สวยเท่าเธอล่ะอุ้ยโอชีสวัสดีนะคะ คนไหนเข้ามาเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนอะ พัก เนี่ อ ได้ ยู่ พักอยู่เอนิจีจะแวะไปกินนะคะ มาได้เลยเนอะมากินได้เลยอยู่แค่นี้ แม่มาจะพาไปให้กิน มาได้เลยแม่อ๋อแม่พามาจะพาไปกิน ค่ะ ทำไมเราเพลงไปไหนแล้วนะ กราบคิ้ว10 ครั้ง ไปเพื่อชีวิตแล้ว เป็นเพื่อชีวิต ปล่อย เรา เขาเปิดรายการลูก พี่วุ้นเปิดเป็นรายการ เดี๋ยว เน ลิ อะ ขสิทธิ์เขารู้แล้วเปิดรายการไปเลยเดี๋ยวเป็นลิขสิทธิ์เดี๋ยวใครมารู้จุก พว นะ กรายการเพลง
ไม่ได้มันเป็นที่สาธาร ไอ ณะ แคนซีอะใครก็ได้ ไอแพซีอะไรก็ได้ เพราะว่านี้มันเป็นที่สาธารณะเราเกิดมาแล้วมันจิกเรา พวกร้านอาหารเขาจะรู้ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า อุ๊ย บอกแล้วต้องสั่งไซส์ใหญ่ๆอะโอ้โห ถ้าพี่กินเผ็ดกว่านี้แล้วมันจะลดกว่านี้อีก จริงไง CFQ แม่คะ ขอบคุณเมาส์ฉัน เมาส์ตลอด ผู้จัดการมารายงานตัวค่ะ เน็ตไอดอลมาแล้วนะคะ เน็ตไอดอลมารายงานตัวแล้วค่ะ มีคนดูเยอะเปล่า 40 ล้านคน มี50 ล้านคนก็รู้ ไม่เอา แล้ว ถ้าร้อยก็เข้าไป เสียแล้วหมด ยอมค่ะ ยอมค่ะเราดูไม่มีคนดูฉันเยอะฉันอายเขาไหมเน็ตไอดอลว่าฉันนะ อะไรคะอร่อยเปล่าครับ ไม่อร่อยมั้ง อะไร มันถามอร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะ มาได้เลย ต้องมาลองมารู้มาดูมาเอง หนูอยากไปกินสักวันหนึ่ง เจอกันค่ะแม่ ได้อะใครอะน้องอะไร อ๋อ ถ้าเธอกินเดี๋ยวฉันจะเอายาเบื่อใส่สวิตตี้ เอาลิ้นสอเขียนคิ้วใส่เข้าไป เดี๋ยวฉันจะเอาดินสอเขียนคิ้วใส่ให้เธอไปด้วย เอาเร็วๆเอาเดินเร็วๆเดินกันเร็วๆลูกเอาเดี๋ยวไม่ทันกัน 41 คนเนี่ยหายไปไหนหมด คนไปไหนหมดไม่มีใครรักฉันออกคนเขาชอบดูทำตอนท ไม่ชอบคุยแชร์แล้วค่ะ ำเพิ่งลำเลิกได้ไง เพิ่งลำเลิกได้ไง ไฟอันไหนไม่ติดบ้างโอ้โห เดี๋ยวเนี้ยวันไทยเนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนไอ้ที่ใหม่อีกแล้วเนี่ย สีชมพู โห มึง กูเปลี่ยนไม่ไหวไหม สวัสดีนะคะ คนไหนเข้ามาแล้ว แชร์แล้วขอบคุณมากเลยจ้า ไปงานหลบสุดเจลี่ตู้ไรนี้ ไรคุย คนนั้นแหละ ไม่ไล่ไรปุยทำลานงูนไปไม่ไล่ด้วย ใครจะไล่ปุยเลยจูละคนไหนเข้ามาแล้วนะเอาแค่เหนื่อยพอไหมเหนื่อยไหม กูเลยหนุ่ยแล้ว ก็ วะ แกล้งทำผัด ผัดอะไรที่มันไม่มีอะไรผัดอ่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะต้องลามูไง ลืมไง ไปกินมาแล้วยืนยันว่าอร่อยของสดจริงไหมคะใจดีด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะ ผู้ใดว่าว รัชพงศ์เหรอ รัฐอ่านยาก อ่านยากเราก็จะผ่านนะคะ เพราะเราอ่านชื่อไม่ออก หนูไงรักแม่คนนี้คนเดียว จ้า ใครวะ คนเดิมอะ คนเดิมโอเค อ่ะ ได้ อ๋อ วันนี้วันที่ 1หวยออกเหรอ ใครถูกหวยกันหมดเหรอ วันเสาร์ไปกินมาอร่อยมากเจ๊ เอาไปกินมาแล้ว กินที่อื่นนะไม่ใช่ที่เรา อ๋อต้องเราวันหวยออก โอ้กูลืม แดงกันไม่มา เขาบอกว่าสตออีแม่จูน ใครนะ คนนั้นแหละ ใครนะ เขาบอกว่าสตออีแม่จูน เอออะไรยามมาด่าฉันอีกแล้วอ่ะฉันเป็นคนเรียบร้อยนะคะ พี่จูเป็นคนเรียบร้อยนะ บอกพี่พลอยนะ เป็นคนไม่แบบ โอ้นอกคืนไม่หลับไม่นอนเนาะ อะไรใครไม่หลับไม่นอน อะไรเน็ตไอดอลว่าอะไร เมา ไม่หลั พิ บ ซ ไม่ ซ่าน อนโอ้โห หลับไม่นอนใครมั้ง มาเล่นเกมจ้ะ อ๋ออ้าวคุณนายเล่นเกมช่วยกรุณาปิดไฟด้วยเพราะไฟห้องคุณนายนะเข้า ถ้าไม่งั้นคุณนายก็ต้องเอาไฟปิดตรงนั้นเลย ปิดแล้วนั่นแหละเอามาปิดเลย ไม่ใช่คุณนายหาอะไรปิดประตูตรงนั้นเลย ไฟอะเวลาเปิดไฟแล้วไฟมันเข้าห้องจูน สวัสดีนะคะเน็ตไอดอลเขาแบบบ่าว่านู่นนี่นั่นฉัน เป็นอย่างนี้ตลอด เจ๊ถ้าสั่งกุ้งมากกว่าหอยคิดยังไงคะ ราคามันก็จะแพงกว่ากุ้งมากกว่าหอยค่ะ ทำแต่งานบุญไม่ทำเอ้า อุ้ย อุ้ยตายแล้ว ใครยะ ใครก็ไม่รู้ ใครยะ ต้องแต่งงานบุญไม่ทำไว้ ชื่อเบิร์ดอะไรวะ เบิร์ดเดชสุวรรณคือใคร ทำบุญจ้า แล้วก็เมาพี่จูนด้วย
ตั้งแต่ต้นคลิปเลยใครอะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้นะ แม่ใช้กะทิยี่ห้ออะไรครับ หวานมันกลมกล่อม กะทิเหรอกะทิใช้2 ยี่ห้อ อร่อยดีกับอะไรนะ รอยไทยกับอะไรวะรอยไทยกับอะไรวะรอยไทยกับอร่อยดี ใช้รอยไทยกับอร่อยดีค่ะ ทำโชว์หน่อยยังไม่มีลูกค้าเลยค่ะ ยังไม่มีลูกค้าเลย เมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งหมดไปแล้วลำนึกได้ ว่าจะต้องไลฟ์สด กล้าทำโชว์นะ ให้ไม่ทำโชว์ ก็สมมุติดิ ก็สมมุติว่าใส่ดูนใส่นี้ใส่นั้น เดี๋ยวลูกค้าก็มาแป๊บหนึ่งเนี่ยฝ่าลูกค้าจะมาฉันก็พักก่อนไง สาวกิฟต์ อุ้ยลูกค้ากิน ก็ผัด แด กินเองที่บ้านสิคะ ว้ายไม่ได้จับโป๊ะ ทำโชว์หน่อยอีกแล้วใครอะ โปร สั่งอีกไหม เฮ้ย อยากทำโชว์แย่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่วะซาน ไม่กลับยังไม่กลับได้ ไม่ ไม่อิ่ม ไม่พี่บอก โอ๊ย ไม้อิ่ม ทำโชว์หน่อย ทำโชว์ไม่ไหวนะฮะทำโชว์แล้วเดี๋ยวลูกค้าไม่มา แล้วก็ไม่มีใครคอมเมนต์คุยกับเนี่ย เก็บตังค์โต๊ะ2ด้วย แล้วก็ไม่มีลูกค้ามาเลย แล้วลูกค้าเขาก็พักเบรก2 ทุ่มเดี๋ยวเขาก็จะมารวมตัวกัน โอเค เขาจะนัดมาพร้อมกัน แล้วกูก็ร้อนมากตอนนี้ เขาก็จะต่อคิวกันเลยนะ แล้วเขาก็จะวีเรา ตอนแรกดูจากวิธีการเดินของเขาตอนข้างบนก่อนที่จะลงบันไดเขามีการจัดที่แบบค่อนข้างแบบมั่นใจมากแต่พอลงบันไดปุ๊บเหมือนไม่ใช่มืออาชีพที่จะลงบันไดได้ง่ายๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดแดนเซอร์หรือนักร้องลงอ่ะคือเขาก็จะใช้แค่หางตาหางเรืองมองแล้วก็เดินลงอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาเดินลงเขาจะแบบเหมือนแบบ เดี๋ยวคิดตังค์ก่อนแป๊บใหม่คิดตังค์ก่อน ขาขาที่มันรองเท้าหนังแต่เนี่ย ทำไมอ่ะ คืออยากจะถามว่านอกจากมันสวยแล้วมันการทำได้ด้วย กุ้งถังค่ะขายกุ้งถังนะคะ อะไรใครเนี่ยอุ้ย หลอกสู่เขาได้ลิฟต์ ช่างกล้านะช่างกล้าบอกว่าไม่อร่อยนะเดี๋ยวก่อน สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า ร้อนมาก แต่เมื่อกี้พอได้ยินเสียงเขาว่าคุณแล้วเราว่าเราเป็นเพียน อ๋อไม่ นี่ไง เกิดมาเพื่อแค่นี้อ่ะพี่วุฒิก็อ่ะ แหมไม่อร่อยเอามากินมั่งวะซาน สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาแล้วสวยด้วย เดี๋ยว สนามมวย แล้วก็เลยไม่อีกหน่อยก็เจอคนสวยๆยืนอยู่ตรงนี้ ที่เมื่อก่อนใช้ขายเครื่องสำอาง ใช่ แค่นี้โอเคจบแย่ปิดกี่โมงคะ มีอะไรบ้างคะ มีกุ้งถังมีกุ้งถังแล้วก็มี ไปในกันเนี้ยมาซื้อยำเด้อค่ะเขามาได้เลยนะคะอย่าอุ้ยฉันลืมบอกว่าร้านเราก็มียำไหมร้านนี้ก็มียำด้วยนะแม่นี่เอาใหม่เลยเขาลูกค้าดูใกล้ๆดูยำคือเขาอ่านหัวกลับเปล่าวะ มันกลับหัว มันกลับหัวมันหัวกลับ ยำรวม ยำมุ้นเส้น ยำกุ้งสด ยำปูม้า ยำหมึกสาย ยำปลากรอบ ยำไข่เค็ม ยำหมูยอ ยำมะ อยาก ไข่ กินมาได้เลยค่ะพี่พาร์ทรับอะไรดีคะยำอะไรดีคะคุณแม่ เมนูให้ลูกค้าด้วยค่ะพี่ใหม่ค่ะนั่งแล้วค่ะ เอาได้เดี๋ยวฉันจะได้ทำให้เธอดูกันแล้วนะจ๊ะนุ่งถังไม่กินหรอกกินแต่ยำ ไม่ราคาทุกคนเหรอ อะ มันมีกลิ่นนะเนี่ย กินอะไร ผงกะหรี่ปะ ไม่มีร้านนี้ไม่ได้ใส่ผงกะหรี่นะแม่ค้าคนเดียวที่เป็นแต่ผงกะหรี่ไม่ได้ใช้ไม่ใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าแม่ค้ามีเรียบร้อยแล้ว อะไร ว้ายจริงๆค่ะ ผู้จัดการว่าหนูอีกแล้วค่ะแม่ค้ามีผัว แม่ค้าพูดเพราะชอบ เอาขึ้นถังก็ได้
อ่ะไอ้เลิศเอาไซส์อะไรจะได้ทำกุ้งถังให้ดูแล้วนะ299นะจ๊ะเปิดไฟพร้อมอาจจะเฮ้ยไฟดับ ก็กลับบ้าน เจ๊เอาที่มันไม่กลินเหม็นเครื่องเทศอะ เออ โอเคนะไม่เหม็นเครื่องเทศนะได้ทำแล้วจ้า อุ้ยใส่ถุงมือคุณแม่ทำแล้วนะคะคุณรู้รอคุณแม่นะคะ แต่ต้องย้ายก่อนเพราะว่ามันร้อน ไม่ถึง100เน็ตไอดอลกูก็ไม่ส่งหน้าค่ะเดี๋ยวเสียภาพโพสต์อ่ะ อันนี้ที่ทำไมคนอันนี้เราไม่รู้ อย่าง ครับ เลิกงานแล้วเราตายกี่ทุ่มแล้วนี่เลิกไวขนาดเนี้ย ถ้ามันซื้อนี่มาซื้อนี่ไง อ๋อ เดี๋ยวคนเยอะ ถูกค่ะพอ2 ทุ่มทุกคนจะวุ่นวายมันจะดูสับสนชีวิตให้คุณไปตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแย่งกัน จะไปแย่งกันนะคะคนไหนเข้ามาแล้วนะคะทำให้ดูแล้วนะ แล้วแชร์กันด้วยนะทำให้ดูแล้วขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เนยไปนะคะขั้นตอนแรกใส่เนยไปแล้วเราก็ใส่น้ำกะทิอร่อยน้ำกะทิใส่ไปนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำไปนิดนึงเพื่อจะให้มันกระจายความเข้มข้นเพราะว่าถ้ามันเข้มข้นก่อนแล้วมันจะเบรดนะคะ ไม่เผ็ดมากนะ โอเคแค่นี้แหละแล้วก็ใส่น้ำปรุงไปพอใส่น้ำปรุงเสร็จเอ้าปากไฟไม่ติดนะคะ แล้วเราก็ตอนนี้เรากำลังลวกกุ้งอยู่เพราะเราจะเปิดไฟนานนิดนึงใส่หอยตลาดหวยเหยอะใครถูกบ้างไหมหวยเหยนะ เรียนรถกู3 4 8 1 วันนี้มีแต่แบบ รอยรู้หวยโอ้โห ใครถูกหวยบ้างมากินกุ้งถังกันเร็ว ออกขายรถกูเป็นเลยแล้วตีตัวลอยอ่ะไม่เกินเยอะ นี่นะคะ ตอนนี้ทำชุด299จ้าถูกเท่าไหร่พัดถ้าใส่น้ำเสร็จแล้วพอใส่น้ำเสร็จแล้วก็คือทีนี้ก็คือจัดการเลยค่ะใส่น้ำปรุงทีหลังเลย แล้วก่อนเราเกิดถ้ามันแค้นเยอะมันแค้นภาษาไทยที่แปลว่ามันอะไรวะมันเหนียวมันดูแบบไอ้นั่นเราก็ต้องใส่เพื่อที่จะให้มันกระจายแล้วน้ำมันจะไม่แค้นนะคะ ใส่อะไรต่อจากน้ โอ๊ยแล้วก็ทีนี้ก็จะรอแล้ว ทีนี้เราก็จะทำให้มันละลายออกจากกันเนาะนี่นะคะร้อนมาก ำถังละเท่าไหร่ ถังละ299ค่ะดูกุ้งนะตัวหนึ่งดูด้วย ที่น้ำมันเป็นสีแดงๆน้ำพวกนี้นะคะเนี่ยกำลังจะทำเสร็จแล้วเนี่ยนะที่น้ำมันสีแดงมันเป็นมันกุ้งนะที่มันเป็นสีแดงๆพวกเนี้ยอืม คนดูแล้วควรจะเส้น พี่พูเส้นออกได้ยังคะ100แล้วค่ะ นี่นะคะพอเวลานี้เราก็คนไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าเน็ตไอดอลเขาจะต้องมาเป็น100 คนขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ คอนเทนต์มาปุ๊บคนหายกุลี 105 คนวุ้นเส้นค่ะ เป็นใครคะ ลูกค้ากำลังดูทันนี่ ไหน ลูกค้ากำลังดูทันนี่เสร็จแล้วนะคะดีๆแล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ คนให้มันเข้ากัน เห็น เนาะ ไหมพอทำปุ๊บคนเป็นร้อยเลยเมื่อกี้40 คน นี่นะคะเราก็คนให้มันเข้ากันก่อนขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ใบโหระพาเนาะ เจ๊ยิง อะไรนะ เจ๊ยิง พูดเมาส์ฉันอีกแล้ว ตอนแรกเขาถามพี่จุนถามว่าใครถูกหวยบ้างเขาบอกว่าผมถูก ถูกเท่าไหรไม่ได้ยิงเมาส์หมอยฉันเดี๋ยวก่อน วันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปบัวลาน น่ารักจังเลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ
ไปบัวลานต่อนะคะ คนชมพี่จูนว่าน่ารักอ่ะ ใครยังอุ้ยน่ารักอ่ะ โอปอ อ๋อน่ารักมากเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยค่ะนี่299เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ กินได้ประมาณ2 คนนะคะ 2 คนถ้าเบียดกันนิดนึงก็3ก็ได้ ถ้าโต๊ะใหญ่10,000,000,000เขาบอกว่าถูกหวย10,000,000,000 ผู้ถูกหวย1 ล้านเลยเหรอ 10,000,000,000 10,000 ล้านเมาส์มอย ไปนอนก่อนถูกหวย10,000 ล้าน ได้เยอะจังเลย จริงค่ะคุณพี่ต้องมาถึงคุณพี่ต้องสั่งค่ะคุณพี่ไม่สั่งคุณพี่มาไหมคะปิด5 ทุ่มค่ะคุณพี่ค่ะได้ค่ะพันค่ะคุณพี่ก็มาสั่งก่อน คุณพี่ก็มาสั่งบอกได้เลยเดี๋ยวเราก็จะจับไว้ให้ใช่ครับดู299นะคะดู Ready and Gentlemen 299เมาส์มอยคนอื่นเขาก็ได้ไลฟ์สดไปนะคะหาว่าเราเมาส์มอยเราไม่เมาส์มอยคือเมื่อกี้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะมันอร่อยมากมันแอบแฮปปี้ not spicy เยสว้าวฝรั่งเยสภาษาได้แค่นี้ล่ะเดี๋ยวขอไปทอนตังค์แป๊บนึงเนอะ We go and sit and try to understand menu what you have. But this is sorry. This is mussels, huh? This one? Mussels. But fresh. Today, fresh. Good quality, huh? น้ำปรุงจาก Just try. ขอแบบมา Okay, always sit down. อร่อยไหมโอเครู้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวคนมาซื้อหวยกันถูกเยอะมั้งยังไม่มีใครมาเลยเนี่ยสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าไม่ได้ยิงจูนไปทอนเงินมาพักอย่ามานิสัยยิงที่ไหนล่ะอะไรพ่อว่ามาอะไรพ่อว่ามาซีอาร์ตว่ามีอะไรว่ามาเพื่อพ่อเดี๋ยววันนี้จะไปวัวลานพ่อไปไหมพอไปวัวลานเสร็จแล้วก็ไปซื้อของเลยพ่อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคนไหนที่เด็ดไอดอลแล้วปุ๊บค่ะกำลังสำเร็จให้อยู่เห็นไหมบอกแล้วเมื่อตะกี้สั่งกุ้งถังไปก็เสร็จสำเร็จไปแล้วแม่ค้าน่ารักอะไรแม่ค้าน่ารักมากคุยเองคุยเก่งตะวันสายแสงขอบคุณค่าไปโจเนี่ย จูนทำอะไรหลาย โจคนที่มาถามว่าไปร้านไหน ไปร้านสักอะไรวะพระอะไรสักอย่างหนึ่งอะอะไรนะโพพระตรงนี้นะตรงสายหนึ่งอะอะไรนะไม่อะสนุกเพื่อนเยอะแยะไปนั่งคุยเมาส์มอยกันสนุกมากจูชอบอุ้ยสนุกมากบอกเลยคนไปนั่งเมาส์มอยกันบางทีไม่ต้องหาผู้ชายหรอกก็ไปเมาส์มอยกันสนุกดีจูนก็ไปนั่งเมาส์มอยกันไปคุยอะไรบางคนไปหาผู้ชายก็ไปหาผู้ชายอย่างเงี้ยบางทีจูนก็ไปหาผู้ชายสวยๆมันเลิศไงมันคือแบบมันคือจุดที่เราได้คลายเครียดไงมันคือจุดที่เราได้คลายเครียดไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรแบบเนี้ยสนุกอะไรก็แถวบ้านเองไงสายหนึ่งวิ่งเลยไปวัดอะไรนะวัดพระอะไรโพพระได้ไหม no have ต้องเข้าไปทางสายหนึ่งนะพระเข้าไปทางสายหนึ่งสับพระอะไรสักอย่างหนึ่งเลยสับพระอะไรนะอะไรหรือไม่เป็นรู้สับพระสับเพิร์อะไรนั่นแหละวันนี้แหละวันนี้เดี๋ยวจูนจะไปต้องรอเลิกงานก็ไปก็นู่นแหละ
เที่ยงครึ่งแหละ สาพะใช่สาพะนี่เหนื่อยร้อนมากจริงวะเนี่ยรู้สึกร้อนกันบ้างไหมอะฉันร้อนเพราะฉันอยู่หน้าเตาเนี่ย olive Mussels. olive No, you can add some into the เละ shrimp. ส้มเบะ Okay. ยังไม่จบ โอ สิ้น เค Three. Okay. โอเค เอาเน้นหอยเนี่ย เอากุ้งนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ โอเค ค่ะ ไซส์ 299 โอเค ไม่หันอันนี้กระชายให้ลูกค้า โอเค เยอะน้อยโอเค yes ระวังกระตุกนะดูเสียว แล้วก็ยำหมูยอเผ็ดนิดนึงสั่งข้าวเหรอสั่งข้าวใช่ไหมเมนูน้ำนี่แหละ กินไหมกินข้าวไหม Madam will take Campari, Schweppes, tonic. Campari with tonic water. นี่นะคะเดี๋ยวทำ299 นะคะ Me, กูดับไฟเลิศ Crown. ดับไฟปุ๊บ คอมพานีโซนิก คัมพานี คัมพานี Campari โซนิกวอเตอร์ คัมพาริส โซนิก อะ โซนิก อะไรนะคัมพาริทอนิกแย่299อะไรใช่ค่ะคุณแม่คัมพารีมันอร่อยอ้าวทำไมไปไม่ได้ เหตุผลทำไมไปไม่ได้อ่ะ ลูกค้าบอกอร่อยมากเอาอันนี้ไม่เผ็ดดีกว่าลูกค้าบอกยำอร่อยมาก Ukaf. คนทำก็ยิ้มไงทำด้วยใจ นี่นะคะทำไซส์299อุ๊ยเดี๋ยวนางลีน France here, Holland here, Belgium, football. แก๊สคุณจะหมดแล้วจ้า คนไหนเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้จุนหน่อยเนอะทำไมไปไม่ได้พาร์ทอ๋อพรุ่งนี้ไปเรียนเหรอพรุ่งนี้ไปเรียนซัมเมอร์ไปนั่นเหรอ สอบโอเน็ตกัน โอเน็ตใช่ไหมพรุ่งนี้สอบโอเน็ตเหรอ อ๋อสอบโอเน็ตแน่เลย สวัสดีนะคะ คนไหนเข้ามาแล้วช่วยจุดกดไลค์กดแชร์ให้จุนหน่อยเนอะอ๋อนั่นไม่ต้องมาหรอกไม่เป็นไรวันอื่น ตั้งใจหันมาก ใช่พรุ่งนี้สอบพรุ่งนี้มีสอบโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องไปก็ได้เข้านอนเร็วๆเลย คนไหนอยากกินกุ้งถังมาได้เลยนะคะตลาดเปิดขายแกนเนาะลูกค้าอยากกินหอยในคู่เยอะๆเราก็จัดการให้ค่ะไม่รู้ว่าวันไหนวันเสาร์ก็ได้นะวันเสาร์ว่าสอบกี่วันนะสวัสดีค่ะนั่งได้เลยจ้าลูกค้าจ้าได้ค่ะกลับบ้านได้ค่ะวันไหนคืออะไรอะคะแล้วก็299กลับบ้าน29กับบ้านปานกลาง
ไม่รับฝรั่งก็มีของที่เมื่อกี้ในยอมดูสองพี่แดงบอกไปอ่ะเนี่ยร้านอะไรเนี่ย คนไหนอยากกินกุ้งถังมาได้เลยเนอะสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยววันเสาร์ไปจ้าเดี๋ยววันเสาร์ไปโอเคค่ะ รู้เรื่องเข้านอนได้แล้วบาสพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าไว้ใหม่แก๊สหมดจ้าสวย ไม่มีแก๊สหมดจ้าขอบคุณค่ะโอ๊ยแก๊สหมดเก่งมากแก๊สหมดจ้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนแก๊สก่อนเนอะแก๊สหมดนะคะเก่งมากค่ะแก๊สหมดค่ะ โจ้มายกแก๊สหน่อย ว่าทำไมไฟมันไม่ติดแก๊สมันหมดค่ะคุณพี่ เด็กพวกเขาค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าเป็นความสามารถแต่ว่าน่าเป็นด้านไม่ใช่ด้านร้องเพลงน่าจะเพียงค่ะความรู้สึกเดียวกับพี่หนึ่งก็คือเขาน่าจะเป็นเด็กด้านศิลป์เป็นพี่หนึ่งด้วยเพียงค่ะ เราต้องแข็งแรงนะคะ เปลี่ยนแก๊สเองค่ะ แม่จูนถ้าเขามาตอนนี้จะอยู่ได้ไหม ได้ได้ เขาเปิด3 ทุ่มมันน่าจะทันเนาะ ขอทานมันเป็นถึง5 ทุ่มรถขายดีเกินแก๊สเกิดหมดเลยจ้า พักก่อนนะตังอ่ะพักก่อนตอนเนี้ยเหนื่อย299กลับบ้านค่ะ หมดแล้วใส่แล้ว ไวมากโดนทำบุรกูลอะไรนี่ อะไร บุรกูลไม่รับมาบุรกูล บูรกูลคืออะไร ไม่ช่วงถามว่าคืออะไรไม่มีเมนูอะ มึงก็บอกลูกค้าสิไม่มี ฮะ โอเค ทุกคนจุน
มีค่ะ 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 น้ำปรุงใช่ไหมคะ มีค่ะ มีทักมาในอินบ็อกซ์จูนได้เลยนะคะ มีค่ะ เดี๋ยวใครทักมาในอินบ็อกซ์ได้เลยเนอะคือไปตอนไหนอ๋อ แต่ถ้าใส่ตามสูตรมันก็เพราะว่าน้ำปรุงมันเป็นน้ำเดียวกันนี่เป็นน้ำปรุงที่จูนทำแบบเดียวกันเลย สวัสดีปลอยสวัสดีปากแก๊บค่ะ สวัสดีคุณการ์ตูนค่ะอุ๊ยร้อนอ่ะ เก็บตังค์ต้นหนึ่งด้วยค่ะ เอ้าเก็บไปเลิกกันเหรอ เอาใส่ถุงนะ เอาใส่ถุงให้ลูกค้าด้วยยำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาแล้วนะนกใส่หอยลูกค้าหน่อย อร่อยนะไม่กินไม่หมด เขามาแล้ว เพื่อนมาแล้วอ๋อ นี่นั่งกินรอเหรอเนี่ยค่ะใช่นั่งคุยนั่งรอเฉยๆจะมานั่งเฉยๆเดี๋ยวแม่ สวัสดีค่ะปิยดาค่ะ เขาบอกเดี๋ยวก็มานั่งเฉยๆเดินแม่ค้าวีนกลัวพี่จูนวีนเราก็ต้องชิมเนี่ยได้ไปคุยได้ สวัสดีนะคะ คนไหนเข้ามา เดี๋ยวกำลังจะทำนะคะ ยังก็ไปจุง เดี๋ยวทำชุดต่อไปเลยเนอะเดี๋ยวขอเปิดไฟแป๊บ เดี๋ยวหมดชุดนี้แล้วก็พักก่อนเนอะ 599เผ็ดกลางครับ พี่จะทำไซส์599นะคะ อะไร ไหนยำหมึกอย่างเดียวเหรอร้อยเดียวเหรออะไรเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวทำไซส์599เนาะรอแป๊บ 100ค่ะอะไรนะ เดี๋ยวทักแชทไปนะคะ ได้ค่ะ ทักแชทเข้ามาเลยค่ะ เ
นกยำหอยแครงได้ค่ะหอยแครงกุ้งสดหอยแครงกุ้งสดหอยแครงเอาหอยแครง180 บาทได้นกไปไหนอ่ะ ที่นั่งอยู่เลยอ่ะห้องน้ำอ่ะ ทำใส่599ร้อนมาก กลัวลูกค้าจะกินไม่หมดงานเลยไม่อยากแถมเดี๋ยวลูกค้ากินไม่หมด ก็ดูเดี๋ยวตัก3 รอบไปยังไม่หมดเลยเดี๋ยวอย่ากินเปลือกกันไปด้วยล่ะ นี่ใส่599จ้ะดูดิ เยอะขนาดไหนตามใจจะดู เราก็ยังอยากเก็บเขาเอาไว้อยู่ในหัวใจที่ว่าเขายังเพาะอยู่ จากจังหวะในการที่เขาเนี่ยไม่มีความมั่นใจด้วยและถ้าทำการโยกจังหวะคือจังหวะทั้งหมดเลยคือเพียงครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นแบบแค่เป็นเรื่องของใครว่ามันก็ดีแต่ไม่เป็นมากมีความสบาย ทุกหมายเลขนะครับแต่รอบนี้ต้องเอาออก2 หมายเลข นกยำจ้ะหอยแครงกุ้งสดรู้ว่าไม่ไปไหนมาเมื่อกี้ นกหอยแครงกุ้งเสร็จ180นะไม่บอกเขาไป180เราก็เหมือนกับใส่กุ้งกับหอยแครงที่เราทำอย่างละ100อ๋อนี่นะคะ599เต็มเนื้อคนไหนอยากกินกุ้งถังมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังอยู่เนาะเดี๋ยวไฟฉันขาดนะ ถ้าไฟฉันขาดจะให้ช็อตไฟแล้วนะ ฉันห่วงไฟฉันนะน่ะ สวัสดีนะคะ คนไหนเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีขอบคุณมากเลย ที่อยู่ทนและทนอยู่เนาะร้อนมากฉันก็ยังทนยืนอยู่ร้อนๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย เสียงขึ้นได้ละมุนขนาดนั้นได้แน่ๆเสียงเพียง สวัสดีนะคะ ตอนนี้ทำเพื่อที่ทำไซ599เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาจะแบ่งแยกนะคะ แบ่งแยกกันเอ้าญาติฝรั่งฉันมาดีกว่า ใช่ใช่ ฮัลโหล มีเสียง อุ้ยเนื้อเบื่อกันยังถ้าเบื่อนี่ปวด
โอเคพอกันแล้วเนาะแค่นี้เนาะทุกคนคงเบื่อแล้วมั้งเบื่อแล้วมั้งขอบคุณ51 คน 57 คนก็ยังดีเนาะที่ยังอยู่แล้วทนอยู่แล้วอยู่ทนเนาะคนไหนอยากกินกุ้งถังเลยมาได้ที่ตลาดเปิดท้ายแกนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากได้อะไรก็ทักอินบ็อกซ์ไปแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้จุนลูกค้ากำลังมาแล้วเนาะโอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยมาดูนะคะช่วยติดตามเพจของกุ้งถังทะเลแตกเปิดท้ายแกรนด์หัวหินด้วยนะคะขอบคุณมากเลยจ้ากุ้งถังทะเลแตกต้องเป็นสระอูนะเพราะว่าคำว่าสระอูเงินมันจะได้ไม่รั่วไหลนะคะ เงินมันจะอยู่ในถุงนะคะ มันจะไม่ได้สระอูแล้วไหลลงไปข้างล่าง มันเป็นเคล็ดลับของเรานะคะ ที่เป็นกุ้งถังทะเลแตกมันจะได้ดูยาวๆเนาะ มันจะไม่เป็นคำว่ากุ้งสั้นๆนะคะ เป็นกุ้งถังทะเลแตกนะคะ สะกดผิด ไม่ได้สะกดผิดนะคะ มันเป็นความตั้งใจของเรานะคะ แต่จังหวะในการเข้าเนี่ยไม่มีความมั่นใจด้วยเกณฑ์ทำ โอเคบายบาย thank you so much ขอบคุณมากค่ะ